ว่าช่วยในการขอฝนต่อองค์แขนของคนอีสานบางคติจะมีพิธีกรรมอ้อนวอนขอฝนบางความเชื่อจะมีลวงฟ้าลวงแขนแต่ทั้งหมดในแนวคิดนั้นต่างปฏิบัติเพื่อความอุดมสมบูรณ์แก่แผ่นดินท่านผู้เกียรติครับเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงชุดที่10ครับในชื่อชุดดวงฟ้าพระยาแถนครับนักแสดงจากโรงเรียนวิจิตราพิทยาอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับขอขอบคุณผู้บริหารโรงเรียนนะคะนายอภิชาติทองแจ่มผู้อำนวยการโรงเรียนวิจิตราพิทยาค่ะเพลงที่ใช้ประกอบการแสดงครับชื่อเพลงลวงฟ้าพระยาแถนผลงานการสร้างสรรค์ของนางสาวนิธิพันธ์โมศิอุปถัมภ์